มาตามชื่อคลิปเลยแต่ว่าก่อนจะทำให้ดูขอมีหมายเหตุสัก 2-3 ข้อแรกก็คือกิฟไม่ใช่ professional colorist นะคะเป็นยูทูบเบอร์ content creator ที่เรียนทุกอย่างจาก YouTube ข้อที่ 2 ก็คือโปรแกรมที่กิฟใช้ตัดต่อแล้วก็ย้อมสีแล้วก็ทำทุกอย่างเลยตอนนี้ก็คือ DaVinci Resolve เพราะว่า Premiere Pro มันแพงมากตอนนี้ถ้าใครไม่รู้จักโปรแกรม DaVinci เนี่ยเขาจะมีทั้งเวอร์ชันฟรีแล้วก็เวอร์ชันเสียตังค์ส่วนตัวกิฟใช้เวอร์ชันเสียตังค์เพราะว่ามันก็จะมีข้อจำกัดบางอย่างที่เวอร์ชันฟรีทำไม่ได้แต่ที่สำคัญเลยก็คือถ้าจะดูคลิปเนี้ยต้องมีพื้นฐานการใช้โปรแกรม DaVinci มาก่อนข้อที่ 3 ก็คือกิฟใช้ปลั๊กอินในการช่วย Color Grade ปลั๊กอินที่กิฟใช้เนี่ยชื่อว่า Dehancer ซึ่งไม่ฟรีถ้าใครอยากจะลองใช้เขามีระบบ Subscription รายเดือนประมาณเดือนละ400 บาทหรือถ้าใครอยากจะซื้อขาดเลยแบบกิฟก็มีเหมือนกันแต่ราคาก็จะแรงนิดนึงปลั๊กอินเนี่ยกิฟหารกันใช้กับเจ้าเป็นคนป้ายยามาว่าอยากใช้หารกันไหมซึ่งกิฟก็ใช้ปลั๊กอินตัวนี้มาประมาณ 5-6 เดือนแล้วก็รู้สึกว่ามันก็ใช้ง่ายดีข่าวดีก็คือกิฟติดต่อ Dehancer ไปแล้วเขาก็ให้ส่วนลดมาถ้าใครดูจบแล้วอยากลองใช้เนี่ยก็สามารถสมัครได้ที่ลิงก์ด้านล่างใส่โค้ด GIFLY จะได้ส่วนลด 10% ใช้ได้กับปลั๊กอินแล้วก็โปรแกรมทุกอันของ Dehancer เลยข้อที่ 4 ก็คือต่อให้มีปลั๊กอินต่อให้มีโปรแกรมต่อให้ใช้โปรแกรมเป็นเนี่ยถ้าคลิปมันมาแบบไม่สวยแสงไม่สวยมันก็แก้อะไรไม่ได้นะในทางกลับกันถ้าเราถ่ายสวยมาตั้งแต่แรกแสงสวยองค์ประกอบสวยภาพสวยคุณภาพดีเกรดสียังไงก็สวยค่ะขออนุญาตรีแคปไว้ว่าก่อนที่จะเอาคลิปมาเกรดสีเนี่ยเราต้องทำอะไรบ้างให้มันแบบถูกต้องเราต้องตั้งค่ากล้องให้ถูกก่อนซึ่งทั้งหมดที่ว่ามาเนี่ยกิฟมีอธิบายไว้แล้วในคลิปสั้นที่ทำกับเจ้าสามารถไปย้อนดูได้กับอีกอย่างนึงที่อาจจะไม่ค่อยพูดถึงเท่าไหร่แต่จริงๆมีผลมากๆก็คือช่วงเวลาการถ่ายถ้าไปลองสังเกตดูพวกคลิปที่กิฟถ่ายเนี่ยส่วนใหญ่มันก็จะถ่ายต่างประเทศเนาะซึ่งถ่ายต่างประเทศเนี่ยมันก็จะมีความขี้โกงตรงที่แสงแดดเขาก็จะสวยกว่าบ้านเรานิดนึงอย่างถ้าถ่ายคลิปที่ประเทศไทยตอนกลางวันแดดเปรี้ยงเนี่ยมันก็ยากอยู่ ที่จะไม่สวยแต่ถ้าแบบเป็นวันเมฆครึ้มหรือว่าเป็นช่วงเย็นช่วงเช้าเนี่ยสวยง่ายก็คำนึงถึงเรื่องนั้นด้วยเดี๋ยวเล่าภาพรวมการทำงานของกิฟเวลาเกรดสีให้ฟังก่อนแต่ละคลิปที่ทุกคนดูเนี่ยกิฟจะไม่ได้มีสูตรตายตัวว่าทุกคลิปจะใช้ลัดเดียวกันใช้สีเดียวกันอะไรแบบนี้นะคือแต่ละคลิปกิฟก็จะมองว่ามันเป็นหนังเรื่องนึงเรื่องนี้มูดแบบนี้ก็เกรดแบบนี้อีกเรื่องมูดอีกแบบนึงก็เกรดอีกแบบนึงแต่ว่าในคลิปเดียวกันเนี่ยมูดมันต้องเหมือนกันใน1คลิปอาจจะมีหลายสถานที่แสงหลายแบบกล้องหลายตัวดังนั้นเป้าหมายหลักเนี่ยคือการทำให้วิดีโอทั้งตัวเนี่ย1ตัวออกมาดูสมูทดูไปในทางเดียวกันคอนทราสต์จัดเหมือนกันโทนสีฟ้าและสีเขียวเป็นโทนเดียวกันถ้ามีภาพจากหลายกล้องทำยังไงให้มันดูเหมือนเป็นกล้องเดียวกันให้ได้มากที่สุดหรือว่าเรามีการเปลี่ยนผ่านจากตอนกลางวันไปเป็นตอนกลางคืนเป้าหมายของเราก็คือการทำให้ช่วงเวลาเปลี่ยนผ่านเนี่ยมันดูสมูทที่สุดบางทีกิฟก็ใช้วิธีเกรดสีทีละคลิปแต่ว่าบางทีถ้าเป็นคลิปที่มันยาวๆมากๆหรือฟุตเยอะมากๆเนี่ยกิฟก็จะใช้วิธีเกรดเป็นกรุ๊ปก็คือทำการ color correct แก้สีอะไรทั้งหมดให้เสร็จก่อนแล้วก็ค่อยกรุ๊ปคลิปเป็นก้อนๆแล้วก็เกรดสีทีเดียวพร้อมกันก็เป็นวิธีหนึ่งแต่ว่าอันน่าจะแอดวานซ์ไปลอง เอาแบบง่ายๆก่อนสมมติว่ากิฟตัดลำดับคลิปไว้ประมาณนี้มีจากหลายกล้องสเต็ปที่1ก็คือเราจะแปลงจากคลิปที่เป็นล็อกให้มันกลายเป็นคลิปหน้าตาปกติก่อนอย่างในตัวอย่างนี้ก็มีทั้ง D-Log จากกล้อง DJI แล้วก็ S-Log จากกล้อง Sony ปนๆกันจะเห็นว่าสีมันมั่วมากสเต็ปที่2ก็คือเราจะปรับระดับพื้นจากเดิมที่เป็นขั้นบันไดสูงต่ำมั่วๆไม่เท่ากันคราวนี้เราจะทำให้มันกลายเป็นเนินที่เนียนที่สุดเท่าที่จะทำได้สีแต่ละกล้องที่มันไม่ตรงกันไว้บาลานซ์ที่ไม่ตรงกันคอนทราสต์ที่ไม่ตรงกันเราจะปรับให้มันดูสมูทในขั้นตอนนี้ถ้ามีการเปลี่ยนจากแสงกลางวันเป็นแสงเย็นแล้วก็จะทำให้ transition มาสมูทตั้งแต่ขั้นตอนนี้เลยหลังจากนั้นเราถึงจะเริ่มไปใส่โทนใส่ปลั๊กอินใส่ลัดใส่อะไรต่างๆแต่วันนี้กิ๊บคงไม่ได้เกรดให้ดูหลายคลิปนะคะขออนุญาตยกมา1คลิปแล้วก็ทำให้ดูตั้งแต่ขั้นตอนแรกจนถึงขั้นตอนจบแล้วกันเดี๋ยววันนี้เราจะมาเกรดคลิปนี้กันเพราะว่าแสงมันจะติดบลูนิดนึงจะได้เห็นภาพว่าเวลาแก้สีเวลาอะไรในกิ๊บทำยังไงอีกอย่างที่จะบอกก็คือกิ๊บเกรดแต่ละรอบเนี่ยคือไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้นะให้เกรด3รอบก็จะออกมาไม่เหมือนกัน3รอบเพราะงั้นที่เกรดวันนี้ก็อาจจะหน้าตาออกมาไม่เหมือนในคลิป Final ที่เป็นบล็อกฟาโลเวลาจะ Color Grade เนี่ยเราก็จะไปที่แท็บด้านล่างตรงนี้ก็คือ Color หน้าตาแท็บ Color ของ DaVinci ก็จะเป็นอย่างนี้ถ้าใครไม่เคยใช้เนี่ยคือกิฟคิดว่าเป็นโปรแกรมที่เกรดสีสนุกที่สุดแล้วแต่จะต้องหัดใช้สักพักหนึ่งเริ่มต้นเนี่ยกิฟจะสร้างโน้ตตรงเนี้ยประมาณ5อันวิธีก็คือกด Option S 1 2 3 4มี5อันแล้วเสร็จแล้วกิฟก็จะไปที่ Effect แล้วก็เสิร์ชหา Color Space Transform ลากมาใส่ก้อนหัวท้ายทั้ง2อันกิฟจะคลิกขวาเปลี่ยนชื่อนิดนึง Note Label เปลี่ยนเป็น CST 2อันหัวท้าย
อุ้ยผิดกิฟจะมาที่ CST ก็แรกก่อนแล้วก็ไปดูตรง setting input color space เนี่ยกิฟจะใช้เป็น Sony เนาะเพราะว่ากิฟถ่าย Sony ก็คือเลือกอันที่ใช้นี่แหละกิฟใช้ตัว Sony S-3 CD input gamma ถ่าย S-Log มาก็ไปที่ Sony S-Log 3 output color space กิฟใช้เป็น DaVinci Wide-Gamut output gamma เป็น DaVinci Intermediate เสร็จแล้วไปที่ CST ก็สุดท้าย input color space เป็น DaVinci input gamma DaVinci Intermediate output color space กิฟใช้เป็น Rec 709 output gamma Rec 709เหมือนกันคือตัว DaVinci Intermediate เนี่ยมันจะมีช่วงที่เกรดสีได้ยืดหยุ่นกว่า Rec 709 เนาะกิฟก็เลยแปลงเป็น DaVinci Intermediate ก่อนส่วนขั้นตอนเกรดสีต่างๆเนี่ยอยู่ตรงกลางพอเกรดเสร็จเรียบร้อยแล้วถึงแปลงจาก DaVinci Intermediate กับ Wide-Gamut เป็น Rec 709 ที่เป็นสีจอปกติที่เราใช้งานกันขั้นตอนแรกก็ประมาณนี้แปลงไฟล์เซตอัพทุกอย่างให้เรียบร้อยก่อนหลังจากนี้เราก็จะไล่ทำกันไปทีละโหนดเนาะมาที่โหนดแรกก่อนโหนดแรกกิฟจะตั้งชื่อว่า exposure กับ contrast ข้างล่างนี้กดมาตรงนี้ก่อนตรง primary color wheel ในขั้นตอนนี้กิฟจะดูเรื่องความสว่างกับ contrast เป็นหลักว่ามันมืดไปไหมมีจุดไหนสว่างไปไหมจุดไหน contrast จางหรือเปล่าส่วนใหญ่ถ้าเราถ่าย S-Log มาจะถ่ายติดสว่างเนาะถ้ามันสว่างไปก็จะมาดึงให้มันกลับมาพอดีตรงนี้แหละแต่อันนี้กิฟถ่ายมาไม่ได้สว่างมากแต่เดี๋ยวลองมาดูกันว่าเราทำอะไรกับสิ่งนี้ได้บ้างเวลากิฟจะใช้ว่ามันสว่างไปมืดไปไหมในกิฟจะชอบใช้เครื่องมือสโคป waveform ถ้ามันไม่ขึ้น waveform ก็กดตรงนี้แล้วลองดูว่ามันมีหลายเครื่องมือแต่ว่าถ้าเรื่องความสว่างกิฟชอบดู waveform เป็นหลักไอตัวกราฟข้างล่างเนี่ยมันก็จะเป็นตัวแทนของคลิปเราเนาะแต่ละจุดว่ามันสว่างแค่ไหนหลักๆที่กิฟจะดูเนี่ยก็คือดูให้จุดที่สว่างที่สุดไม่เกิน896แล้วก็จุดที่มืดที่สุดไม่ถึง0กิฟจะปรับความสว่างที่เครื่องมือ primary view เป็นหลักนะคะสมมติว่าคลิปมันมืดไปหรือสว่างไปในภาพรวมเนี่ยกิฟจะใช้เครื่องมือ offset เห็นไหมเวลาดึงมันจะไปทั้งภาพถ้ากิฟอยากจะปรับแค่ตรงที่สว่างก็จะมาที่เกณฑ์คือมันในหมวดเนี้ยมันจะกระทบทุกอย่างแหละแต่ว่ามันจะทำงานเยอะกับบางส่วนอย่างเกณฑ์เนี่ยก็คือจะทำงานเยอะกับไฮไลท์ถ้าอยากจะปรับโซนมิดโทนโซนที่แบบอยู่กลางๆสีกลางๆภาพรวมเนี่ยกิ๊บก็จะปรับที่แกมมาเห็นไหมบึบถ้าอยากจะปรับส่วนมืดก็จะมาที่ลิฟต์เนี่ยมันจะส่งผลกระทบกับสีที่มืดที่สุดมากสุดอย่างตอนนี้ไฮไลท์ของกิ๊บมันอยู่ที่896เนาะซึ่งก็โอเคนะก็ถือว่าโอเคแหละแต่กิ๊บคิดว่าอันนี้มันเป็นช่วงบลูอาวมันไม่ควรจะสว่างขนาดนี้กิ๊บก็อาจจะดึงลงหน่อยให้แบบเหมือนเป็นตอนเช้าที่ไม่ได้สว่างมากสักประมาณนี้แล้วกันรู้สึกตามืดๆดึง shadow ขึ้นอีกหน่อยดึง lift ขึ้นนิดนึงแล้วก็อาจจะดึงแกมมาลงหน่อยจริงๆมันมีวิธีที่ถูกต้องอยู่แหละถ้าให้ดีเลยก็คือมันต้องเทียบคู่กับเฟรมอื่นๆของคลิปเช่นแบบอันนี้เป็นซีนที่กิ๊บเดินใช่ไหมถ้ามีอีกซีนนึงที่เป็นซีนวิวอย่างเงี้ยก็ดูว่าให้ความสว่างของแต่ละจุดมันใกล้เคียงกันเช่นท้องฟ้ามันสว่างประมาณนี้ท้องฟ้าของอีกเฟรมนึงก็ต้องสว่างประมาณนี้นะอะไรแบบเนี้ยมันจะไปสำคัญตรงนั้นซึ่งถ้าดูได้ตาแล้วมันวัดยากเนี่ยก็ดูเวฟฟอร์มเอานี่แหละเช่นเนี่ยตอนเนี้ยท้องฟ้าสว่างสุดอยู่ที่ประมาณใต้เส้น896นิดนึงเฟรมต่อไปที่เราเกรดก็ดูให้สเต็ปเนี่ยมันใกล้เคียงกันประมาณนี้จริงๆอันนี้ก็ดูโอเคแล้วไม่ได้อะไรมากโหนดต่อไปที่เราจะทำงานกันก็คือโหนดที่3ที่กิฟจะตั้งชื่อว่า White Balance หรือว่า Color Correct ถ้าเกิดว่าคลิปมาสีเพี้ยนเนี่ยกิฟก็จะมาแก้ในขั้นตอนนี้อย่างตอนเนี้ยคลิปมันออกมาดูฟ้าใช่ไหมเราก็ต้องตัดสินใจแล้วว่าเราจะแก้ให้มันหายฟ้าหรือเราจะปล่อยให้มันฟ้าอยู่อย่างนี้บางคนอาจจะรู้สึกว่าโอเคเราอยากจะแก้เป็นสีขาวให้แบบแก้ไว้เวลาให้มันตรงใช่ปะสมมตินะเครื่องมือที่กิฟจะใช้จะเป็นตัวนี้ตัวที่ดูดสีจิ้มไปแล้วก็มองหาโซนที่เป็นสีเทาสีขาวสีดำอะไรของภาพสมมตินะอันเนี้ยคือแสงกลางๆแต่ว่าสำหรับกิฟมันไม่ถูกต้องเพราะว่าสภาพแวดล้อมณตอนนั้นของจริงมันบลูมันเป็นช่วงก่อนพระอาทิตย์ขึ้นดังนั้นในจุดนี้กิฟก็จะเลือกเก็บให้มันบลูไว้เหมือนเดิมแต่ว่าจะบลูมากบลูน้อยก็ปรับตามชอบใจนะสำคัญก็คือให้ทุกคลิปในไทม์ไลน์ที่มันอยู่ในที่เดียวกันสถานที่เดียวกันเวลาเดียวกันเนี่ยมันดูบลูไปในทางเดียวกันหรือว่าถ้ามันติดเขียวติดม่วงก็มาปรับตรงทิ้นสมมติอะไรอย่างงี้อันนี้คือ before ก็จะวอร์มขึ้นนิดนึงแต่ว่าก็จะไม่ได้แบบวอร์มกลับไปบลูนิดนึงโอเค
ก็จะเสร็จขั้นตอนนี้ไอ้2สเต็ปแรกเนี้ยคือกิฟจะใช้เวลากับมันค่อนข้างนานนะเวลาตัดคลิปเนี่ยกิฟจะทำ2ขั้นตอนนี้ให้เสร็จก่อนทุกคลิปเลยคือทำทั้งไทม์ไลน์เลยว่าให้ exposure ให้ contrast ให้ไว้บาลานซ์มาดูต่อเนื่องกันเป็นขั้นตอนปรับพื้นอย่างที่บอกขั้นตอนนี้จะเสียเวลาสุดแหละขั้นตอนสุดท้ายถึงจะเป็นการใส่โทนใส่ลัดใส่ปลั๊กอินซึ่งก็จะอยู่ที่โหนดสุดท้ายถ้าเกิดว่าใครใช้ลัดเนี่ยก็ใส่ในขั้นตอนนี้แหละก็คือเอาลัดไปติดตั้งในตัวซอฟต์แวร์แล้วก็มาคลิกขวาเลือกลัดแล้วก็มีลัดมากมายที่ติดตั้งไว้สมมุตินะวันเดียวอะไรแบบนี้อยากจะปรับเป็นสไตล์ไหนอะไรเนี่ยกิ๊บจะมาปรับในขั้นตอนนี้หมดเลยเดี๋ยวลองดูอันอื่นอันนี้ขาวดำโอ้ยไม่ไหวไม่ได้ใช้นานละอะไรแบบนี้แล้วถ้ามันสมมติว่าใส่ลัดแล้วสีมันแรงเกินไปเนี่ยกิ๊บก็จะไปข้างล่างตรงนี้ตรงคีย์แล้วก็ลดคีย์เอาท์พุตลงสมมติอะไรประมาณนี้อันนี้คือกรณีที่ใช้ลัดนะคะหรือว่าใครอยากจะเกรดสีเองก็ได้นะแต่ว่ากิ๊บไม่ได้ทำเองแล้วเดี๋ยวนี้อันนี้คือวิธีหนึ่งแต่ว่าวิธีที่กิ๊บใช้เนี่ยกิ๊บจะใช้ปลั๊กอินเดี๋ยวจะใช้ให้ดูว่าใช้ยังไงอันนี้เดี๋ยวกดรีเซ็ตก่อนกิ๊บติดตั้งปลั๊กอินไว้แล้วก็คือตัว Dehancer ก็จะไปที่ Effects แล้วก็เสิร์ช Dehancer แล้วก็ลากมาใส่ขอตั้งชื่อก่อน Dehancerเวลาใส่มาตอนแรกเนี่ยหน้าตาคลิปมันจะเป็นอย่างนี้ไม่ต้องตกใจเราต้องไปนั่งรีเซ็ตมันก่อนอันแรก Input ตรง Source กิ๊บจะเปลี่ยนเป็น DaVinci ก่อนเพราะว่าเราใช้ DaVinci เนาะ DaVinci Intermediate หลังจากนั้นไปปิดทุกอย่างเลยที่มันเปิดไว้เนี่ยถ้ามัน Enable ตัวไหนไว้เช็ค Film Developer ปิดแล้ว Film Compression ปิดแล้ว Expand ปิด Print ปิดก่อน Film Grain ปิด Halation ปิดแล้ว Bloom ปิดแล้ว Filmate เอาออกปิดทุกอย่างเลยเราจะได้เริ่มต้นกันแบบใสสะอาดตัวซอฟต์แวร์เนี้ยมันจะทำให้เราสามารถได้ลุคแบบฟิล์มเราเลือกฟิล์มได้เราเลือกปริ้นได้เราเลือกขนาดฟิล์มเกรนเลือกอะไรแบบทำได้เยอะมากๆกิ๊บใช้มา 5-6 เดือนแล้วก็ชอบอยู่รู้สึกว่ามันทำให้ทำงานได้เร็วขึ้นซึ่งวิธีการใช้ซอฟต์แวร์กิ๊บก็เปลี่ยนไปเรื่อยนะแต่ว่าวิธีที่ชอบช่วงนี้นะก็คือจะไปที่ปริ้นก่อนโปรไฟล์ที่กิ๊บชอบใช้ก็จะมีอยู่2ตัวนี้ Fujifilm 3513 Print Film กับ Kodak 2383 Print Filmใส่มันก็จะเป็นอย่างนี้อันนี้เดี๋ยวลดคอนทราสต์ลงนิดนึงเสร็จแล้วกิ๊กก็จะชอบไปที่ Film Developer กด Enable แล้วก็ Color Boost นี่สีจะจัดไปหน่อยเดี๋ยวต้องลองปรับ Exposure ข้างล่างลงนิดนึงคือก็ไม่มีอะไรตายตัวนะกิ๊กก็ปรับอะไรของกิ๊กไปเรื่อยเปื่อยลองปรับนู่นปรับนี่ไปเรื่อยๆดูว่าชอบประมาณไหนแล้วถ้าเราอยากจะใส่ฟิล์มเกรนเพิ่มก็มีด้านล่างให้ใส่กด Enableเลือกได้จะใส่เยอะใส่น้อยหรือละเอียดกว่านั้นก็คือไปที่คัสตอมเราเลือกได้เลยว่าอยากให้ฟิล์มเกรนเราไซส์เล็กไซส์ใหญ่กิ๊บชอบให้มันเล็กๆนะแล้วก็ชอบใส่ไม่เยอะส่วนใหญ่จะแบบอยู่ที่0 ถึง 1เลยคือใส่น้อยมากเราเลือกได้ว่าอยากจะให้เกรนมันเยอะที่ชาโดว์ที่มิดโทนที่ไฮไลท์เท่าไหร่ปิดก่อนเกะกะแล้วก็บางทีกิ๊บก็จะชอบเปิด Halation มันจะเป็นแบบไฮไลท์ที่มันเรืองสีแดงๆนิดนึงเนี่ยดูออกไหมนี่ปิดอันนี้เปิดมันจะเป็นคาแรคเตอร์ของหนังที่ฉายด้วยฟิล์มนะที่ตัวไฮไลท์มันจะมีทิ้นสีแดงหน่อยบางทีมันจะมีแบบว่าออร่าสีแดงออกมาเลยอันนี้เดี๋ยวขอลองเทสให้ดูเนี่ยเราปรับ Custom Halation ได้ด้วยว่าเราอยากจะให้มันเยอะแค่ไหนเห็นปะเห็นมุมแดงๆไหมคือถ้าเราไปดูพวกหนังที่ถ่ายด้วยกล้องฟิล์มมันจะมีสิ่งเนี้ยมันจะมีฮาโลสีแดงๆก็แล้วแต่ชอบนะกิ๊บก็ชอบใส่แต่ใส่ไม่เยอะแค่ประมาณเนี้ยพอละว่าไปเดี๋ยวขอลองกลับไปไว้บาลานซ์แล้วปรับให้มันบลูขึ้นอีกนิดนึงปึ๊บอะไรอย่างงี้จริงๆจบแค่นี้ก็ได้แล้วนะพอขั้นตอนนี้เสร็จใช่ไหมกิ๊บก็จะแค่ copy อีกตัวโหนด Dehancer เนี่ยไปวางในคลิปอื่นๆคลิปทุกอันก็จะออกมาเป็นโทนสีเดียวกันหมดเลยแต่ว่าตัว2ขั้นตอนเนี้ยของแต่ละคลิปจะไม่เหมือนกันเพราะว่าแต่ละคลิปอาจจะสว่างไม่เท่ากันนึกออกไหมแต่ว่าตอนตบสีตอนสุดท้ายเนี่ยต้องเหมือนกันเดี๋ยวให้ดูตัวอย่างหนึ่งอันนี้มาแบบ S-Log 3แปลงให้เป็นภาพปกติปรับ exposure และ contrast ไว้บาลานซ์ไม่ได้ทำอะไรเพราะว่าไม่ได้เพี้ยนใช้ปลั๊กอิน Dehancer และอันเนี้ยมีขั้นตอนเพิ่มก็คือบิดสีเพิ่มอันนี้ทำบ้างไม่ทำบ้างนะแต่เดี๋ยวทำให้ดูว่าทำยังไงอย่างในเคสนี้กิ๊บรู้สึกว่ากิ๊บอยากให้ใบไม้มันเขียวเย็นกว่านี้ตอนนี้มันจะออกเหลืองๆเนาะมันดูเป็นหน้าร้อนเมืองไทยไปหน่อยอยากลดอุณหภูมิสัก10 องศาก่อนอื่นก็สร้างโหนดเพิ่มขึ้นมา Option S หลัง DSC หลัง Dehancer เสร็จแล้วกิ๊บก็จะใช้เครื่องมือ Qualifier ตัวนี้จิ้มสีเขียวทั้งหลายที่เราอยากจะปรับ
ทีนี้พอเราอยากจะดูว่ามันดูดสีอะไรบ้างเราก็กด Shift H เราก็จะเห็นส่วนที่มันเลือกให้เราแล้วเราก็ปรับเพิ่มตอนนี้มันกินสีผิวมาด้วยเนาะเราอยากเอาสีผิวออกก็ลองมาปรับดูปรับสไลเดอร์นี้เริ่มไปข้างหลังแทนให้มันเลือกแค่สีเขียวที่เราต้องการประมาณนี้เสร็จแล้วกิ๊บก็จะ denoise มันนิดนึงให้ขอบมันเบลอๆมันจะได้ดูไม่คมเวลาปรับสีมันจะได้ดูเป็นธรรมชาติเสร็จแล้วกด Shift H หลังจากนั้นกิ๊บก็จะไปที่เครื่องมือ Color Warper ไปที่ตัวนี้ที่เป็นรูปหกเหลี่ยมกิ๊บอยากจะปรับสีเขียวเนาะแต่ว่า DaVinci มันจะอ่านเป็นสีเหลืองมันคือฝั่งนี้สมมุตินะถ้าเราบิดตัวเนี้ยเข้ามันจะเป็นการลดความสดของสีถ้าเราบิดขึ้นไปหาสีแดงจะเห็นว่าโซนสีเหลืองสีเขียวเนี่ยมันก็จะโดนเปลี่ยนเป็นสีแดงถ้าเราบิดมาด้านล่างก็จะดูเขียวชุ่มฉ่ำขึ้นกิ๊บก็จะชอบประมาณนี้แหละบิดมาทางเขียวฉ่ำเขียวเย็นแล้วก็อาจจะลดเซตลงนิดนึงให้เหมือนโทนฟิล์มสมมติถ้าเราดึงออกมาข้างนอกเนี่ยสีมันจะสดขึ้นถ้าเราดึงข้างในมันก็จะซีดลงแล้วกิ๊บก็อยากให้สีมันเข้มขึ้นอีกนิดนึงคือตอนนี้เราเลือกไว้แค่ใบไม้เนาะกด Shift H เราจะเห็นอย่างนี้กิ๊บก็จะไปที่ Primary แล้วก็ดึงแกมมาลงอะไรประมาณนี้เห็นป่ะว่าจากฟ้าหน้าร้อนแดดหน้าร้อนเมืองไทยกลายเป็นป่าเขียวๆอุณหภูมิ15องศาแล้วบางทีกิ๊บก็ใช้วิธีเดียวกันนี่แหละปรับสีผิวสมมุตินะอันนี้อยากให้หน้าแบบไบรท์ขึ้นอีกนิดนึงใช่ป่ะสร้างโหนดใหม่ Option S ใช้เครื่องมือเดิม Qualifier จิ้มสีผิวกด Shift H Preview ตอนนี้มันลามปามไปสีเขียวข้างหลังเนาะเราก็มาปรับตรงด้านล่างให้มันไม่โดนสีอื่นๆโดนต้นไม้นิดหน่อยไม่เป็นไรเสร็จแล้วเลือก denoise นิดนึงกดออก Shift H แล้วก็มาที่ primary gamma ลองดึงขึ้นดูสมมุตินะว้าข่าวจั๊วไม่เอาแบบนี้ไม่เอานิดเดียวพออย่าหนักมือนิดเดียวสมมุติสักประมาณนี้แค่นี้พอแล้วอยากจะตัวสีเขียวใช่ไหมไป ได้ทำได้ไม่เอาเราแค่แบบจริงๆคิดว่าเดิมไม่ต้องไปปรับอะไรประมาณนี้พอแล้วอันนี้ก็คือ before after นิดเดียวอย่าหนักมือเอาแบบบางๆภาพรวมตอนเกรดสีก็ประมาณนี้ค่ะเป็นขั้นตอนคล้ายๆกันทุกคลิปถ้าใครสนใจตัว plugin Dehancer ก็กดที่ลิงก์ด้านล่างแล้วก็ใส่โค้ด Ghibli ก็จะได้ส่วนลด 10% นะเผื่อใครสนใจวันนี้ก็มีเรื่องมาแชร์เท่านี้ค่ะไว้เจอกันคลิปหน้า